Fork in the road พลังงานของคุณวันนี้นะคะเป็นพลังงานของการตัดสินใจนะคะคุณรู้ดีนะคะว่าตอนนี้คุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะไพ่ Oracle นะคะออกมาแนะนำนิดหนึ่งนะคะหมายเลข13นี้นะคะเป็น Angel Number นะคะเป็นหมายเลขจากนางฟ้าส่งมาไกด์ไลน์ให้คุณนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะให้คุณตัดสินใจเลือกทางที่คุณฝันไว้นะคะ